มีอะไรจะบอกคุณน่ะคุณตั้งใจฟังดีๆนะทำใจดีๆเอาไว้นะมีอะไรคะจริงๆแล้วเราก็คบกันมานานแล้วใช่ไหมพูดมาเลยค่ะพูดมาเถอะกับผมก็คบกันมาหลายปีแล้วผมมีความลับบางอย่างที่จะบอกกับคุณให้คุณรู้ไว้น่าจะเป็นความรักของเราพูดมาเลยค่ะจริงแล้วมันมีเรื่องบางอย่างที่ผมยังไม่เคยบอกคุณมาก่อนน่ะพูดมาเถอะผมเป็นเกย์น่ะฉันก็เป็นเบี้ยนค่ะสวัสดีครับวันนี้ผมมีกรมธรรม์ประกันภัยมาเสนอให้คุณฟังนะครับคือว่ากรมธรรม์อันนี้จะคุ้มครองโรคหลายโรคเลยนะครับเผื่อว่าเครื่องบินลำนี้ตกไปแล้วคุณตายผมว่าวันนี้รู้สึกอากาศร้อนๆผมว่าเราไปหาอะไรเย็นๆกินไหมเผื่อมันอาจจะดีขึ้นพัดลมยักษ์หรือเปล่าวะเนี่ยสภาพบ้านฉันอะไรจริงๆฉันก็ไม่เห็นที่เกิดแน่เลยน่าเล่นมากเลยตัวเองมาแล้วกับเขานะเรามาคบกันเราเป็นแฟนกันนะเป็นเหี้ยอะไรอยู่เนี่ยเขาบอกให้เรากับเขานะถ้าเธอไปจากฉันนะทำไมเหรอฉันจะขับเครื่องบินตกหลุมอากาศตายไปเลยอ่ะงั้นก็ถือเป็นความรู้ที่ดีนะงั้นเธอก็ไปเลยฉันไปละมีอะไรฉันมีอะไรจะบอกนายมีอะไรก็รีบพูดมาแถวนี้ไม่ค่อยมีคนใช่ไหมฉันอยากจะบอกนายว่าฉันชอบนายคือผมมีเรื่องปรึกษาพวกคุณผมอยากมีผัวแต่ผมไม่รู้จะทำยังไงเลยจริงๆแล้วฉันก็อยากมีผัวเหมือนกันนะฉันยังหาไม่ได้เลยเพราะฉันผมยาวฉันกับผมสั้นยังหาไม่ได้เลยฉันชอบคนนั้นเนี่ยเขาหล่อดีอุ้ยเขินจังเลยฉันเขินมากเลยตอนแหละอุ้ยอิสระผมว่างนะผมว่างผมโสดแล้วผมก็หล่อดูดีที่สุดในองค์กรอะไรนะงั้นถ้าก็เอาคนนั้นสิโอ้ยผมว่าเขาก็ดูดีนะไม่มีผมนายกินถั่วเหรอฉันกินด้วยสิดูมันน่าอร่อยดีนะนี่พวกนายกินถั่วอะไรกันน่ะถั่วดำหรือถั่วแดงถั่วดำอร่อยนะนี่นายฉันขอคำปรึกษาอะไรสักอย่างหน่อยสิเรื่องเครื่องสำอางเนี่ยพอดีเลยเนี่ยฉันกำลังหาคอลเลกชันเครื่องสำอางใหม่พอดีลิปกับแป้งฉันหมดนะเฮ้ยเลิศมากเลยอ่ะโอ้ยนี่พวกนายทำอะไรกันก็แค่แทงข้างหลังเขาเล่นๆนะเขินเป็นเหมือนกันนะเนี่ยแทงกันกลางวันแสกๆเลยเหรอแน่นอนจ้ะเฮ้ยฉันเห็นปลาดุกบินออกมาจากทางโน้นได้ข่าวมันตดเป็นไฟด้วยนะเพราะฉะนั้นเราต้องอพยพผู้คนให้ออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุดไปสิหน้าอีกไปมันมาจากทางโน้นแล้วไปสิไปโอ้ยไม่ทันแล้วเฮ้ยย่าไปสิประกาศเหตุด่วนเหตุร้ายขณะนี้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่อันตรายนี่สาวๆฉันมีของยาวมาฝากยาวจริงๆเลยอ่ะเขียนไปนี่แกชอบใช่ไหมว้าวตัวเองเลิกกับเขาเถอะใครอยากมีผัวใหม่เขาอยากมีผัวใหม่นะจริงๆไม่ยอมมันจะเล่าได้ไงไม่ยอมไม่ยอมตายละเลิกสิตายกูตายนี่โอ้ยปากนายเหม็นมากเลย
คือไม่ต้องแย่งกันนะทุกคนเราได้หมดนะไม่ต้องแย่งกันเฮ้ยใจเย็นๆเนาะ